แต่ตรงนี้สิคือหัวใจถูกความจำเป็นสั่งไปทั้งที่ใจอายอยู่ตรงนี้ไกลกันจะมันโทรหาสบสายตาผ่านเฟซคนดีจากไปทำหน้าที่เพื่อจะมีวันที่เรารอเศร้าเครียดละบอกยิ้มให้ได้บอกแฟนอายอยากเห็นท่าที่ดีใจสิห่อเก็บไว้